จากวิทยานิพนธ์เป็นงานวิจัยของแม่ชีเองเอ่อชื่อชื่อเรื่องของวิทยานิพนธ์นะเป็นเล่มๆศึกษาลักขณูปนิชฌานในการเจริญวิปัสสนาภาวนาในคัมภีร์พุทธศาสนาเทรวาทแต่ว่าในที่นี้จะเอามาแบ่งปันให้พวกท่านฟังกันเนี่ยจะหยิบหัวข้อขึ้นมาที่มันอยู่ในเล่มเนี่ยนะคะตอนนี้เราฝึกสมาธิกันก็จะพูดเกี่ยวกับสมาธิก็พูดเกี่ยวกับฌานด้วยนะคะมีคนถามลักษณะนี้มันเป็นฌานไหมอะไรไหมเนี่ยหรือลักษณะแบบไหนหรือบางคนก็เกิดฌานแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรวันนี้ก็จะหยิบเอาหัวข้อมานะคะในบทที่หนึ่งมันมีมันเป็นไม่เกี่ยวกับหลักวิชาการแต่มันมีแบบย่อๆอะไรเงี้ยความเป็นมาย่อๆนะคะหรือจะเอาความเป็นมาด้วยก็ได้นะแต่ไม่ชี้กล่าวถึงความเป็นมาของการปฏิบัติวิปัสสนานี่แหละคือความเป็นมาและความสำคัญของการปฏิบัติวิปัสสนานะที่เราศึกษาลักขณูปนิชฌานเนี่ยลักขณูปนิชฌานมันก็คือการปฏิบัติวิปัสสนาเลยนะคะเดี๋ยวค่อยว่ากันรายละเอียดความเป็นมาก็คือว่าการปฏิบัติธรรมตามหลักพุทธศาสนาเนี่ยมันก็คือการเรียนรู้จากธรรมชาติของตัวเราเองเห็นไหมไม่ได้เรียนรู้จากตำราอะไรทั้งนั้นนะเพื่อให้เห็นความจริงของธรรมชาติว่าชีวิตของเราทุกคนนี้มันขึ้นอยู่กับกฎของธรรมชาติคือกฎของกรรมบุคคลสร้างเหตุใดไว้ย่อมได้รับผลกรรมจากการกระทำนั้นแต่วิบากอกุศลกรรมต่างๆที่เคยทำไว้ในอดีตมันก็สามารถปรับปรุงแก้ไขด้วยกรรมในปัจจุบันแม้ไม่สามารถจะกลับไปแก้ไขลบล้างอกุศลที่เป็นต้นเหตุได้นะแต่มันก็สามารถสร้างกรรมปัจจุบันเพื่อเจือจางวิบากอกุศลกรรมนั้นให้มันอ่อนกำลังลงได้ไม่ชีเคยพูดแล้วว่าเรียกว่ากรรมชั่วทำแล้วมันลบล้างไม่ได้นอกจากว่าจะสร้างกรรมในปัจจุบันให้มันเจือจางคือกรรมในปัจจุบันเนี่ยมันต้องเป็นกรรมเขาเรียกว่าครุกรรมดีอ่ะกรรมครุกรรมมันมีทั้งดีและไม่ดีครุกรรมก็คือกรรมที่มันดีจริงที่มันดีมากๆอ่ะบางคนเข้าใจว่าครุกรรมเป็นกรรมชั่วไม่ใช่ครุกรรมมันมีทั้งดีและไม่ดีเราสามารถสร้างกรรมเพื่อเจือจางวิบากกรรมนั้นได้ให้อ่อนกำลังลงได้ไข่ไม้อีกแล้วมีอะไรไก่เดี๋ยวแม่ชีกำลังพูดสอนอยู่นะเอาวางไว้นั่นนะคะเอาถึงไหนแล้วเรียกว่าอกุศลกรรมที่เป็นต้นเหตุเนี่ยเราสามารถสร้างกรรมปัจจุบันให้เจือจางวิบากอกุศลนั้นได้ให้อ่อนกำลังลงด้วยการครุกรรมที่เป็นฝ่ายดีเนี่ยก็มีอบรมศีลอบรมจิตแล้วก็เจริญปัญญานั่นคือการเจริญสมาธิภาวนาวิปัสสนาเนี่ยจุดมุ่งหมายที่แท้จริงของการเจริญภาวนาก็คือว่าคือการเข้าถึงจุดมุ่งหมายสูงสุดของการเจริญภาวนาในพุทธศาสนาคือการบรรลุมรรคผลนิพพานจุดมุ่งหมายที่จริงเลยนะของการเจริญภาวนาเนี่ยเพื่อบรรลุมรรคผลนิพพานซึ่งพระพุทธเจ้าทรงค้นพบวิธีนี้นั่นคือการเจริญวิปัสสนาภาวนาเรียกว่าเจริญสมถะเจริญสมาธิก็เพื่อจุดมุ่งหมายคือบรรลุมรรคผลนิพพานค้นพบวิธีก็คือเจริญวิปัสสนาภาวนาซึ่งสามารถปฏิบัติให้เห็นผลจริงได้ในปัจจุบันซึ่งมีพระอริยเจ้าสามารถพิสูจน์ให้ทราบได้เห็นประจักษ์แจ้งมาแล้วแล้วก็นำมาเผยแผ่สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันนี้แหละตอนนี้ก็มีอยู่ก็ปฏิบัติกันอยู่มีพุทธพจน์บอกว่าภิกษุทั้งหลายทำสองอย่างเหล่านี้เป็นเหตุให้เกิดปัญญาทำสองอย่างนี้ได้แก่สมถะและวิปัสสนาสองอย่างนะคะการเจริญภาวนาหรือการปฏิบัติกรรมฐานมันมีสองประการนะหนึ่งสมถะภาวนาหรือสมถกรรมฐานนะคือการทำสมาธินั่นแหละคือการอบรมจิตเพื่อให้เกิดความสงบหรือทำจิตให้เป็นสมาธิให้มั่นคงอันนี้เป็นการเขาเรียกสมถะภาวนา
ต่อไปการเจริญภาวนาหรือการปฏิบัติกรรมฐานอันที่สองก็คือว่าการวิปัสสนาภาวนาหรือวิปัสสนากรรมฐานก็ได้ คืออบรมปัญญาเพื่อให้เกิดความรู้แจ้งตามความเป็นจริง ได้แก่การปฏิบัติเพื่อให้เกิดปัญญาเห็นแจ้งทำความเป็นจริงในขันธ์ห้าเรียกว่าขันธ์ห้านี้มันมีสภาวะไม่เที่ยงเป็นทุกข์ทนได้ยาก มันไม่ใช่บุคคลตัวตนบังคับบัญชาไม่ได้ด้วย การเจริญภาวนาจึงเป็นการฝึกอบรมทางด้านจิตใจ เป็นการบริหารและพัฒนาจิตที่เรียกว่าจิตตภาวนานะคะหมายถึงการคุ้มครองรักษาจิตด้วยการฝึกอบรมอยู่เนืองๆด้วยนะมันไม่ได้ทำแล้วก็หายไปแล้วก็มาทำมันไม่ได้นะครับทีนี้ว่าเราต้องทำอยู่เนืองๆถึงแบบว่าถ้าปฏิบัติตามรูปแบบก็อยู่สำนักนั่นแหละทีเดียวไปเลยถ้าอยู่บ้านแล้วมันทำไม่ได้ถ้าอย่างแม่ชีเนี่ยถามว่าถ้าอยู่บ้านใช้ชีวิตอยู่บ้านเนี่ยแล้วเริ่มปฏิบัติเนี่ยแม่ชีทำไม่ได้ยอมรับว่าทำไม่ได้นะคะเรียกว่าไปอ่านหรือไปทำตามใน YouTube อะไรเงี้ยแต่สมัยแม่ชีไม่มีด้วยมันก็ต้องหาตำหนักเรียกว่ารักษาจิตฝึกอบรมอยู่เนืองๆเพื่อลดภาวะเพื่อลดความกระวนกระวายและเพื่อให้จิตมันมีความเข้มแข็งต่อให้เกิดสุขภาพจิตดีด้วยการเจริญภาวนามันมีอยู่ในทุกศาสนานะไม่ใช่เฉพาะพุทธศาสนานะแต่การเจริญภาวนาเพื่อเป็นไปให้เกิดปัญญาพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงมีอยู่ในพุทธศาสนาเท่านั้นศาสนาอื่นไม่มีนะเมื่อพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้วจึงแสดงแนวทางการปฏิบัติคือสมถะและวิปัสสนาสองอย่างเพื่อให้เราเวนยสัตว์ทั้งหลายได้รู้ตามโดยมีองค์ธรรมก็มีมรรคมีองค์แปดหรือที่เราเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาก็ได้ซึ่งมีสัมมาทิฏฐิเป็นปัญญาเห็นชอบในอริยสัจสี่แล้วก็ปฏิบัติตามแนวหนทางอริยมรรคมีองค์แปดก็คือการปฏิบัติวิปัสสนานั่นมันเป็นอุบายวิธีที่สำหรับฝึกจิตให้เกิดปัญญารู้แจ้งตามความเป็นจริงนะครับวิปัสสนาภาวนาในพุทธพจน์บอกว่าวิปัสสนาที่เกิดขึ้นในสมัยนั้นเป็นไฉนคือปัญญากิริยาที่รู้ชัดความวิจัยความเลือกสรรความวิจัยธรรมความกำหนดหมายความเข้าไปกำหนดเฉพาะสภาวะที่รู้สภาวะที่ฉลาดสภาวะที่รู้ละเอียดความรู้อย่างแจ่มแจ้งความคิดค้นความใคร่ครวญปัญญาเหมือนแผ่นดินปัญญาเหมือนเครื่องทำลายกิเลสปัญญาเครื่องนำทางความเห็นแจ้งความรู้ดีปัญญาเหมือนรัตนะความไม่หลงงมงายความเลือกเฟ้นธรรมสัมมาทิฏฐิในสมัยนั้นชื่อว่าวิปัสสนาเกิดขึ้นในสมัยนั้นนะคะแต่ว่าเมื่อสภาวะจิตมันเข้าไปแล้วลึกรู้สิ่งต่างๆอย่างแน่วแน่ลึกซึ้งเนี่ยอย่างที่แม่ชีสอนให้รู้จิตให้ดูจิตที่เข้าไปรู้มันต้องแน่วแน่ลึกซึ้งด้วยไม่ส่งจิตออกนอกมันจนซึมซับเข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับสภาวะจิตคือมันเกาะติดกับอารมณ์อย่างแน่นๆน่ะอันนี้เขาเรียกว่าฌานนะคะเรียกว่าเราเฝ้าไปดูเราแบบจิตมันแน่วแน่แล้วมันลึกซึ้งมันไม่ส่งออกนอกเลยแล้วเข้าไปเป็นอันหนึ่งอันเดียวเป็นสภาวะที่มันเกาะติดกับอารมณ์ที่เรารู้น่ะนี่เขาเรียกว่าสภาวะฌานเช่นอะไรมั่งเช่นการหายใจก็ได้หรือความเราตั้งความรู้สึกไว้ที่ท้องก็ได้อันนี้จัดเป็นฌานแบบหนึ่งเรียกว่าอารมณูปนิชฌานนะคือเมื่อรับรู้ความตึงหย่อนเย็นร้อนอ่อนแข็งจึงได้ชื่อว่าพัฒนาเข้าสู่ลักขณูปนิชฌานไอ้อารมณูปนิชฌานเนี่ยเดี๋ยวจะว่ากันตอนหลังกับไอ้ลักขณูมันต่างกันยังไงนะเราตั้งความรู้สึกไว้ที่ท้องคือไอ้อารมณูเนี่ยมันจะต้องมีอารมณ์มีอะไรมันมีวัสดุที่มากำหนดรู้กำหนดตรงนั้นแต่ว่าถ้ามันจะพัฒนาเข้าไปสู่ว่าเรารับรู้ถึงความตึงหย่อนของท้องหรือความร้อนเย็นอะไรเงี้ยอันนี้เป็นลักขณูแหละซึ่งก็คือว่าการโน้มจิตเข้าไประลึกอยู่กับปรมัตถ์หรือความจริงอันสูงสุดอารมณูเนี่ยมันไม่มีความรู้สึกว่าเย็นร้อนอ่อนแข็งอะไรนะมันไม่รู้มันนิ่งดิ่งอารมณ์
อย่างเดียว แต่ลัคนูเนี่ยมันจะรับรู้ถึงความเย็นร้อนอ่อนแข็งแล้วก็จะเห็นอ่าเรียกว่าเห็นปรมัตถธรรมเห็นความจริง อันนี้แหละเขาเรียกว่าวิปัสสนาฉะนั้นลัคนูปนิชฌานเนี่ยกับวิปัสสนามันคือตัวเดียวกันแหละคือมันจะเห็นประจักษ์แจ้งในไตรลักษณ์นั่นแหละไตรลักษณ์อะไรจากรูปที่เราเห็นมีอาการเคลื่อนไหวใจที่คิดอย่างเงี้ยเป็นการปฏิบัติให้เข้าถึงสภาวะดับแล้วก็สงบเย็นนะคะฉะนั้นอารามณูไม่สามารถที่จะบรรลุมรรคผลได้ต้องลัคนูปนิชฌานนะคะอันนี้เป็นงานวิจัยของแม่ชีทำเรื่องลัคนูปนิชฌานเมื่อสภาวะจิตเนี่ยมันแน่วแน่ลึกซึ้งใช่ไหมโดยการเพ่งลักษณะลัคนูก็คือมาจากคำว่าลักษณะเพ่งลักษณะของสรรพสิ่งที่เรียกว่าลัคนูปนิชฌานซึ่งเป็นฌานที่ทำเห็นแจ้งในไตรลักษณ์เป็นฌานที่เกิดจากการเพ่งลักษณะนั่นแหละเพ่งลักษณะเป็นอารมณ์โดยความเป็นไตรลักษณ์หมายถึงอนิจจังทุกขังอนัตตาก็พัฒนาเข้าสู่วิปัสสนาญาณวิปัสสนาฌานก่อนเราเราเรียกว่าเราเพ่งลักษณะจนอารมณ์มันเกิดโดยความเป็นไตรลักษณ์เห็นความเป็นอนิจจังไอ้ท้องพองท้องยุบเนี่ยพองมันพองกับยุบพองแต่ละพองก็ไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราพิจารณามันเกิดปัญญาขึ้นมาเรียกว่าเห็นไตรลักษณ์เห็นอนิจจังพองแต่ละพองก็ไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็อันนี้เราเข้าพัฒนาสู่เรียกว่าวิปัสสนาฌานแล้วก็เกิดมรรคฌานแล้วก็ผลฌานด้วยนะฌานนะไม่ใช่ญาณตามลำดับเป็นฌานก่อนนะฌานมันจะก่อให้เกิดญาณต้องฌานเกิดขึ้นก่อนหรือกล่าวเรียกว่าวิปัสสนาฌานก็ได้นะคะอันนี้แหละชื่อว่าลัคนูปนิชฌานหรือกว่าแม่ชีจะเข้ามาเรียกว่าบรรยายไปถึงไงวิปัสสนาฌานโยงเข้ามาเป็นลัคนูเนี่ยไม่ได้ง่ายนะหาเอกสารกันวุ่นวายเรียกว่าลัคนูปนิชฌานเนี่ยเพราะว่ามันเข้าไปรู้ในไตรลักษณะลัคนูมาจากลักษณะเข้าไปรู้ในไตรลักษณ์นั่นแหละมรรคฌานก็ชื่อว่าลัคนูปนิชฌานเพราะเป็นผู้ทำกิจให้แจ้งในพระไตรลักษณ์ของวิปัสสนาฌานได้สำเร็จลงฌานมันจะเกิดขึ้นก่อนที่จะเกิดปัญญานะมีคำของพุทธพจน์บอกว่าถ้าไม่มีฌานมันก็ไม่เกิดปัญญาปัญญามันเนื่องมาจากฌานนะครับผลของฌานก็ชื่อว่าลัคนูปนิชฌานเพราะว่าเข้าไปรู้แจ้งลักษณะอันแท้จริงของนิโรธสัจจะนะคะคำเนี้ยในลัคนูปนิชฌานในพระไตรปิฎกไม่มีหาให้ตายก็ไม่มีกว่าแม่ชีจะเอาโยงเข้ามาเป็นเรื่องเป็นราวนี้ได้ไม่รู้แค่หาคำว่าลัคนูปนิชฌานเนี่ยเอกสารไม่รู้กี่เล่มไงดังนั้นลัคนูปนิชฌานมันเป็นฌานที่พระเจ้าทรงค้นพบโดยพิจารณาสังขารหรือรูปธรรมนามธรรมว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วก็พิจารณาปัจจัยการแห่งปฏิจจสมุปบาทโดยอนิโลมปฏิโลมซึ่งมันเป็นปัญญาอันเกิดจากวิปัสสนาฌานนั่นแหละไอ้ลัคนูเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อถึงพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นเมื่อปัจฉิมยามเมื่อถึงปัจฉิมยามทรงบรรลุอาสวัคยายานปัจฉิมยามก็คือยามสุดท้ายรุ่งสางเห็นเรียกว่าเป็นลักษณะเรียกว่าพิจารณาธรรมเป็นลัคนูปนิชฌานก็บรรลุอาสวัคยานสามารถทำอาสวะทั้งหลายให้หมดสิ้นไปด้วยพระปัญญาของพระองค์เองในที่สุดก็บรรลุเป็นอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้ารู้แจ้งเห็นจริงในอริยสัจสี่นะคะทุกอริยทุกสมุทัยนิโรธมรรคพระองค์ทำให้พระองค์ประกาศพระพุทธศาสนาเผยแผ่วิธีปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปดว่าเป็นทางสายเอกทำให้สัตว์โลกพ้นทุกข์ไปได้อันนี้เป็นคำขึ้นต้นเป็นเรื่องบทนำนะแค่บทนำนะเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนวิปัสสนาภาวนามาตลอดถึง45 ปีแม้กระทั่งในวาระสุดท้ายจวนจะเสด็จดับขันแล้วก็ยังตัดแก่พระสุภัททะเป็นสาวกองค์สุดท้ายนะในให้พระสุภัททะเนี่ยปฏิบัติวิปัสสนาจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ในปัจฉิมพุทธพจน์คือคำพูดคำสุดท้ายของพระพุทธเจ้าในไตรลักษณ์ของสังขารดังความว่าภิกษุทั้งหลายเราจักเตือนเธอทั้งหลายว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา
เธอทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้พร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดนี่เป็นคำสุดท้ายเออเออนะคะดังนั้นลักขณูปนิชฌานจึงทำให้ศาสนาของพระองค์เป็นศาสนาที่แตกต่างจากศาสนาอื่น โดยสิ้นเชิงกล่าวได้ว่าไอ้ลักขณูปนิชฌานเนี่ยมีจุดเด่นคือจุดเด่นเป็นจุดเด่นของพุทธศาสนาอื่นไม่มีนะคะแต่ถ้าอารามานูศาสนาอื่นมีโดยเฉพาะศาสนาพราหมณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเออมันลักขณูปนิชฌานเป็นจุดเด่นพุทธศาสนาเพราะเป็นฌานที่ทำให้เกิดปัญญานำไปสู่ความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายดังพุทธพจน์ว่าฌานย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่มีปัญญาเห็นไหมฌานย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่มีปัญญานะปัญญาก็ย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่มีฌานผู้มีทั้งฌานและปัญญานั่นแหละจึงนับว่าอยู่ใกล้พระนิพพานฉะนั้นฌานมันจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อมีปัญญาฌานจะเกิดฌานนี้เป็นตู่มันนำตู่ให้เกิดปัญญานะปัญญามันย่อมเกิดกับย่อมมาจากฌานนั่นแหละนะคะแต่ฌานมันก็มีหลายแบบแล้วแต่เราจะนำมาใช้ในการเจริญปัญญาหรือจะใช้ในประโยชน์อะไรก็อยู่ที่ตัวเราเองแต่พุทธศาสนาก็คือว่าฌานย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่มีปัญญาปัญญาก็ย่อมไม่มีแก่ผู้มีฌานผู้มีทั้งฌานและปัญญานั่นแหละจึงนับว่าอยู่ใกล้พระนิพพานในพุทธพจน์ดังกล่าวมีความสนับสนุนปรากฏในอัตถกถาปฏิสัมภามากว่าฌานมี2แบบในเบื้องต้นท่านประสงค์เอาอารัมมณูปนิชฌานอารัมมณูนะซึ่งเกิดจากการเจริญสมถะภาวนานั่นแหละไอกรรมฐาน40 กองอันนั้นน่ะเป็นการเจริญสมถะภาวนาเขาเรียกอารัมมณูปนิชฌานมันทำให้เกิดอารัมมณูปนิชฌานนะคะแต่ในขณะแห่งโลกุตตรมรรคท่านประสงค์เอาลักขณูปนิชฌานเป็นการเจริญวิปัสสนาเห็นไหมอารัมมณูมันเกิดจากสมถะภาวนาลักขณูปนิชฌานมันเกิดจากวิปัสสนาภาวนาคนละอย่างกันนะคะเนี่ยอันนี้เป็นงานวิจัยที่แม่ชีอันนี้เป็นกล่าวคำขึ้นต้นในบทที่1คือความเป็นมากล่าวคำเป็นมาว่างานวิจัยนี้มันมาจากอะไรคือทำเรื่องเกี่ยวกับลักขณูปนิชฌานนะคะอันนี้พูดถึงความสำคัญลักขณูปนิชฌานเพราะว่ามันเป็นฌานที่นำไปสู่จุดหมายของพุทธธรรมองค์ธรรมที่สำคัญในขั้นสุดท้ายคือปัญญาที่ใช้ในการปฏิบัติเรียกว่าวิปัสสนาเรียกว่าเราสามารถใช้เพียงคณิกะขั้นต้นใช้สมาธิขั้นต้นคือคณิกะสมาธิเมื่อคณิกะสมาธิมีกำลังมากๆเข้านะมันก็มีคล้ายกับกำลังของอัปปนาเหมือนกันแต่มันเป็นกำลังที่เกิดจากความรู้แจ้งเห็นจริงในสภาวะธรรมทั้งหลายด้วยกำลังของลักขณูปนิชฌานจนพัฒนาเป็นวิปัสสนาญาณกำจัดอาสวะทั้งหลายได้นะคะอันนี้ลักขณูปนิชฌานซึ่งที่แม่ชีทำเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะว่ามีคนกล่าวว่าเจริญวิปัสสนามันมีแต่ความแห้งแล้งมันไม่มีฌานไม่มีอะไรนะคะมันไม่มีฌานมันเกิดปัญญาไม่ได้มันกำจัดกิเลสไม่ได้ฉะนั้นมันต้องมีฌานอยู่เสมอดังคำอ้างพุทธพจน์ที่บอกว่าฌานอย่างที่แม่ชีพูดไปเมื่อกี้เนี่ยนะคะคือฌานผู้ไม่มีปัญญาย่อมไม่เกิดฌานย่อมเกิดแก่ผู้มีปัญญานั่นแหละฉะนั้นลักขณูปนิชฌานมันก็มีฌานแต่กำลังของแต่ละคนมันอาจจะไม่เท่ากันกำลังของฌานมันอาจจะอ่อนกว่าที่อารัมมณูปนิชฌานที่เราอยู่ในกรรมฐาน40มันจะไม่เหมือนกันอารัมมณูมันจะเพ่งอารมณ์ไงจะมีตัววัตถุมาเพ่งอารมณ์อย่างเช่นกสิณหรืออสุภะอะไรเงี้ยอันนี้อารัมมณูนะคะแต่ลักขณูไม่ใช่ลักขณูเป็นการเพ่งลักษณะรูปนามของเรานั่นแหละอันนี้ก็ในบทข้างต้นนะคะต่อไปแม่ชีจะพูดว่าไอ้เรื่องเกี่ยวกับหยิบเอา6 ข้อมาเรียกความหมายของฌานมันมีอยู่หลายความหมายอันนี้หมายถึงฌานทั่วๆไปนะทั้งลักขณูทั้งอารัมมณูนะในสมถะกล่าวถึงสมถะก่อนยังไม่ได้ถึงขั้นวิปัสสนาเรียกว่ามาพูดถึงว่าฌานในความหมายต่างๆเพราะว่าการบำเพ็ญฌานมันมีมาก่อนพุทธกาลอีกนะก่อนพระพุทธเจ้าก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้เนี่ยพระพุทธเจ้าก็บำเพ็ญฌานมาแสดงว่าฌานมีก่อนแล้ว
คนศาสนาพราหมณ์เขาก็บำเพ็ญฌานมาเรียกว่ามันมีก่อนพุทธกาลคือว่ามันเป็นการอบรมจิตให้เข้มแข็งอ่ะนะคนสมัยนู้นเขาก็ต้องอบรมจิตผิดกับคนสมัยนี้นะกล่าวโดยสรุปคือมนุษย์ต้องการหาทางออกจากทุกข์นั่นแหละ อืม แต่ก็ไม่สามารถค้นพบวิธีพ้นทุกข์ได้ เพียงแต่ได้รับความสุขสงบชั่วขณะในสมาธินั้นจนกระทั่งพระเจ้าค้นพบวิธีพ้นทุกข์นั้น นั่นคือการเจริญวิปัสสนาพระพุทธเจ้าเริ่มใช้สมถะภาวนาจนเกิดสภาวะฌานสมถะนะถ้าฌานเนี่ยมันต้องเกิดสภาต้องแบบสมถะแล้วทรงใช้ฌานนี้เป็นบาดฐานในการเจริญวิปัสสนา จนตรัสรู้เป็นอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนั่นแหละนะคะดังนั้นความสำคัญของฌานอ่ะมันมีความสำคัญยังไง มันมีความสำคัญเพราะว่ามันเป็นสภาวะจิตที่มีพลังที่สุดฌานนะเป็นสภาวะจิตที่มีพลังที่สุดจนสามารถนำสภาวะดังกล่าวใช้เป็นบาดฐานไปสู่การเจริญวิปัสสนาบรรลุเป้าหมายในทางพุทธธรรมได้นะคะก็หัวข้อนี้ก็จะกล่าวด้วยเรื่องความหมายของฌานความสำคัญของฌานประเภทของฌานสภาวะฌานความแตกต่างระหว่างสมาธิกับฌานแล้วก็ผลของการบรรลุฌานนะคะแล้วก็มีบทสรุปท้ายบทตอนนี้เราก็มาว่าหัวข้อแรกเลยก็ว่าความหมายของฌานความหมายของฌานในคัมภีร์พุทธศาสนาเนี่ยคำว่าฌานมันคือโดยทั่วไปก็หมายถึงการเพ่งเห็นไหมในเรียกว่าเราเอากรรมฐานอย่างใดหนึ่งแล้วก็คือการเพ่งกสิณไงเพ่งไปการเพ่งหรือการเผาซึ่งมันเป็นกิริยาของการทำจิตให้จดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะจนถึงการเปลี่ยนแปลงของจิตเรียกว่ามันเกิดอาการที่ว่าการกระทำนั้นอ่ะมันจิตมันมีการเปลี่ยนแปลงมันเกิดสมาธิที่แน่วแน่ในจุดหมายปลายทางคือฌานนะคะอันนี้กว่าความหมายของฌานอย่างนี้โดยกว้างๆในความหมายของฌานมันมีอยู่ในที่นี้แม่ชีกล่าวถึงอยู่10ความหมายความหมายแรกคือฌานหมายถึงการเพ่งอันนี้เพ่งแน่ๆเช่นเพ่งดวงกสิณเพ่งซากศพอย่างเงี้ยคือการเพ่งมันจะทำให้เกิดฌานฌานแปลว่าเพ่งหมายถึงสภาวะจิตที่มันเพ่งอารมณ์จนแน่วแน่ได้แก่สภาวะจิตที่มีสมาธินั่นแหละสมาธิฌานมันก็คือสมาธิแต่สมาธิไม่ใช่ฌานนะเดี๋ยวจะกล่าวในตอนสุดท้ายเรียกว่าพออารมณ์มันแน่วแน่เนี่ยเรียกว่าเป็นสภาวะจิตที่มันมีสมาธิหรือจะใช้ความหมายแบบอย่างหลวมๆก็ได้แปลว่าเพ่งพินิจคุ้นคิดเอาใจจดจ่ออะไรอย่างเงี้ยเพ่งอะไรแต่ในความหมายว่าเพ่งเนี่ยมันเป็นกริยาใช้ในการเพ่งพินิจระดับที่เป็นสมาธินะเพราะมันถูกนิวรณ์ครอบงำไม่รู้จะออกจากนิวรณ์นั้นยังไงก็ใช้การเพ่งเอานิวรณ์ครอบงำนิวรณ์มันมีเรื่องอะไรพยาบาทมั่งทีนมีธาอุทธจะอะไรกันกามฉันทะเนี่ยมันก็เลยจะเรียกว่าเราจะหลีกนิวรณ์เนี่ยไม่อยากให้นิวรณ์ครอบงำก็ใช้วิธีการเพ่งหมกมุ่นก็ได้จดจ่อทำนิวรณ์มีกามราคะอย่างเงี้ยกามราคะเนี่ยไว้ในภายในเนี่ยพระเจ้าแบบไม่สรรเสริญฌานแบบนี้นะปรากฏในโมคคัลลานสูตรบอกว่าไม่สรรเสริญด้วยว่าใช้กามราคะเป็นตัวเพ่งมีนะคะเรียกว่าบางคนในโลกนี้มีใจถูกกามราคะพยาบาทถินมิทาอุทธัจจะวิจิกิจฉากุ้มลุมครอบงำใช่ป่ะและไม่รู้ชัดความเป็นจริงที่ทำที่สลัดมี3อาการคือสลัดด้วยการข่มไว้หมายถึงปฐมฌานที่มีสุภกรรมฐานเป็นอารมณ์แล้วก็ทำที่สลัดด้วยองค์นั้นหมายถึงวิปัสสนากรรมฐานทำที่สลัดด้วยการถอนขึ้นหมายถึงอรหัตตมรรคกามราคะเป็นต้นเนี่ยเกิดขึ้นแล้วบุคคลนั้นเพ่งหมกมุ่นจินตนาการทำกามราคะไว้ในภายในเนี่ยพระเจ้าไม่สรรเสริญกามราคะคือกรรมฐานอะไรก็ได้ที่มันทำให้เกิดกาม
มีอันเนี้ยพวกสมัยก่อนก็จะมีพวกทำพิธีหมออะไรทางไสยศาสตร์เนี่ยพวกนี้ไม่ใช่เขาไม่มีฌานนะมีนะในความว่าในพระบาลีดังกล่าวเนี่ยความในเนี้ยฌานจึงเป็นอาการเพ่งหมกมุ่นจดจ่อจินตนาการก็ได้มันเป็นในฝ่ายอกุศลเรียกว่ามันเกิดกามราคะมันเป็นนิวรณ์ขึ้นมาเนี่ยถ้าผู้ปฏิบัติไม่สนใจเพื่อที่จะกำจัดไอ้ตัวนี้ออกไปเนี่ยนะเรียกว่าแต่ไปเพ่งไปจดจ่อมันเข้าเนี่ยแล้วจินตนาการไปด้วยเนี่ยไปตามสภาวะเนี่ยมันเกิดเป็นเหตุให้เรียกว่าอกุศลมันงอกงามขึ้นฉะนั้นฌานมันก็ไม่ได้มันก็เป็นมันมีสองด้านทั้งดีและไม่ดีแล้วแต่เราจะเอามาใช้ดังนั้นในความหมายการเพ่งในลักษณะที่เป็นกุศลนะมันควรเจริญขึ้นมาในจิตใจเราเพื่อไปสู่เป้าหมายของเราผู้ปฏิบัติต้องการบรรลุเพียงแค่ฌานก็เจริญแค่สมถะเท่านั้นถ้าจะเจริญแค่ฌานนะไม่ต้องการที่จะไปถึงนิพพานอะไรก็เอาแค่สมถะโดยการเพ่งอารมณ์ในกรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นอสุภะกสินอะไรเงี้ยที่เหมาะกับจริตเราอะอะไรก็ได้ถ้าเจริญแค่สมถะเอาแค่นี้แหละเพ่งอารมณ์จนจิตมันเป็นสมาธิถึงขั้นอัปปนาอันนี้เราพูดถึงฌานก่อนนะความหมายของฌานเมื่อเจริญสมาธิจนถึงจิตมันเป็นอัปปนาแล้วสมาธิขั้นอัปปนาก็คือฌานอะจิตในระดับนี้เป็นจิตที่ผู้ปฏิบัติต้องการบรรลุเพียงแค่ฌานเป็นสมาธิเป็นเอกคตาบริสุทธิ์บริสุทธิ์ผุดผ่องสงบเมื่อจิตเป็นสมาธิระดับอัปปนาก็สามารถระงับนิวรณ์ได้เหตุนั้นฌานนี้จึงเป็นผลจากการเจริญสมถะภาวนาคือฌานมันจะไม่มีนิวรณ์รบกวนเลยมันจะนิ่งดิ่งนะคะนิ่งดิ่งอารมณ์เดียวอยู่ตรงนั้นนิ่งจริงๆนะเจริญฌานเนี่ยมันแล้วมันทำให้ติดด้วยนะคนที่เจริญมากๆเนี่ยมันยากที่จะออกจากฌานเนี่ยไม่สนอะไรเลยอารมณ์ภายนอกไม่รับรู้เลยพวกที่จะเจริญฌานเก่งๆเนี่ยยังไม่ถึงขั้นที่จะตัดกิเลสเนี่ยอารมณ์จะรุนแรงสังเกตดูค่ะแล้วเขาก็ว่ากันในครูบาอาจารย์ก็บอกคืออยู่ในฌานมันสงบมันเยือกเย็นมันมีความสุขลึกซึ้งอ่ะพอออกจากฌานมาเนี่ยพี่น้องไม่ชีมีญาติพี่น้องขัดใจอะไรไม่ได้แล้วอารมณ์รุนแรงมากเราแสดงเกรี้ยวกราดมากเลยแล้วก็สงสัยว่าปฏิบัติธรรมยังไงเมื่อก่อนเนี่ยแม่ชียังไม่ค่อยเข้าใจหรอกเขาก็บอกว่าพวกที่ทำฌานอย่างเดียวมันจะเป็นแบบนี้อย่างญาติแม่ชีก็คือเขาปฏิบัติอยู่ที่เนี่ยวัดแถวเนี่ยแถวไอ้คลองสามนะคะก็ฌานนั่นแหละเขาจะเน้นเรื่องทำฌานนะคะเรียกว่าพอเข้าดิ่งในอารมณ์เดียวอย่างเงี้ยมันจะอยู่ตรงนั้นมันเป็นมันเรียกว่าสมาธิในระดับอัปปนาแต่ถามว่าพวกนี้มีคุณวิเศษอะไรไหมมีเขาก็มีของเขานะคะเพราะว่าเจริญฌานถึงขั้นอัปปนาทำมากเข้ามากเข้ามันก็เขาเรียกว่ามันก็มีคุณวิเศษแต่ยังไม่ตัดกิเลสได้นะแต่ว่าถ้าผู้ปฏิบัติไม่หยุดเพียงแค่ฌานนะต้องการบรรลุถึงมรรคผลนิพพานก็ต้องเจริญวิปัสสนาเท่านั้นนะคะต้องเจริญวิปัสสนาเท่านั้นถ้าไม่เจริญวิปัสสนายังไงก็บรรลุมรรคผลไม่ได้โดยการอะไรโดยการเลขเพ่งลักษณะรูปนามไม่ได้เพ่งไอ้พวกอารามณูนะไม่ได้เพ่งกรรมฐาน40ไปนะมันต้องยกออกแล้วก็มาเพ่งในลักษณะรูปนามเป็นอารมณ์รูปนามของเราเนี่ยจนจิตมันแนบแน่นเรียกว่าเอาฌานมาใช้ไงเจริญฌานจนจิตมันแนบแน่นจิตเป็นเอกคตาแล้วก็เรียกว่าเอาตรงนั้นมาเป็นบาดฐานเจริญวิปัสสนาเพ่งลักษณะรูปนามของเราสภาวะจิตมันก็เป็นเอกคตาที่มีกำลังเทียบเท่าอัปปนานั่นแหละสามารถระงับนิวรณ์จนเกิดสภาวะฌานได้เช่นเดียวกันเหมือนกันอันนี้พูดถึงการเจริญวิปัสสนาดังนั้นฌานในที่นี้จึงเป็นผลจากการเจริญวิปัสสนาภาวนาฌานในการเพ่งลักษณะรูปนามเนี่ยไม่เหมือนกันนะแต่ว่ากำลังฌานถ้าพูดถามไม่ทีนะตามประสบการณ์แล้วฌานในการเพ่งลักษณะรูปนามกับฌานในการเพ่งอารามณูฌานในการเพ่งอารามณูมันจะกำลังมันแนบแน่นขยับไปไหนไม่ได้เลยค่ะ
มันจะอยู่นิ่งตรงนั้นน่ะไม่ได้ยินเสียงอะไรข้างนอกข้างในอะไรเงี้ยแต่ถ้าฌานในลักขณูปนิชฌานเนี่ยมันจะรับรู้หมดแล้วก็เอาได้ยินเสียงก็รู้ว่าได้ยินเสียงนะคะก็รู้ว่าได้ยินหนอเนี่ยมันเอามาใช้ในการเจริญวิปัสสนาเห็นแจ้งในความจริงเห็นไตรลักษณ์เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเลยนะคะแต่ถ้าเรามโนไม่เห็นไม่แจ้งในไตรลักษณ์อะไรทั้งสิ้นเพราะนิ่งอย่างเดียวนะคะสรุปก็คือว่าฌานเนี่ยมันหมายถึงการเพ่งมันก็คือว่าเพ่งพินิจจนจิตปราศจากนิวรณ์เกิดเป็นสมาธิขั้นระดับอัปปนานะคะเพ่งเรียกว่าขั้นอัปปนาเป็นจุดมุ่งหมายทางพุทธธรรมก็มีการเจริญแบบสองอย่างคือเจริญสมถะคือเพ่งกรรมฐาน40อย่างใดอย่างหนึ่งนะที่เราถนัดแล้วก็เจริญวิปัสสนาคือเพ่งรูปนามสังขารธรรมเป็นอารมณ์รูปนามของเราเนี่ยเห็นท้องพองท้องยุบสังขารธรรมเห็นจิตปรุงแต่งอะไรก็รู้ไปตรงนั้นน่ะที่แม่ชีบอกให้รู้จิตรู้ไปก็นั่นก็คือวิปัสสนานะเราปฏิบัติแบบธรรมชาติตอนนี้ความหมายของฌานในแบบที่สองเมื่อกี้หมายถึงการเพ่งนะฌานแบบที่สองหมายถึงการเผาอะไรอ่ะในพระบาลีบอกว่าเนคขมมะนะคะฌานอ่ะเนคขมมะเนี่ยมันย่อมเผากามฉันทะเนคขมมะหมายถึงการออกบวชละพวกกามอะไรพวกเนี้ยมันเผากามฉันทะพอใจในกามอะไรพวกเนี้ยนะให้ไหมนะคะเนคขมมะมันเผากามฉันทะให้ไหมก็ได้ขึ้นชื่อว่าฌานหรืออพยาบาทฌานอพยาบาทย่อมเผาพยาบาทอพยาบาทย่อมเผาพยาบาทให้ไหมก็ขึ้นชื่อว่าฌานแล้วก็อาโลกสัญญาย่อมเผาถีนมิทะอาโลกสัญญาณหมายถึงกำหนดแสงสว่างในใจจิตเป็นปราโมทย์อะไรเงี้ยมันเผาถีนมิทะความง่วงเหงาเขานอนความเสื่องซึมความอะไรขี้เกียจอะไรเงี้ยอันนี้ก็ชื่อว่าฌานนะฉะนั้นฌานมันมีหลายแบบอวิเคปะอวิเคปะย่อมเผาอุทธจักอวิเคปะคือหมายถึงจิตไม่สัดใส่เผาอุทธจักความฟุ้งซ่านอันนี้ก็ขึ้นชื่อว่าฌานแล้วก็ธรรมวัตฐานเผาวิจิกิจฉาธรรมวัตฐานก็คือการพิจารณาธรรมเผาวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยก็ขึ้นชื่อว่าฌานเหมือนกันนะคะแล้วก็ญาณหมายถึงปัญญาเนี่ยแปลว่าปัญญาเนี่ยเผาอวิชชาให้ไหมก็ขึ้นชื่อว่าฌานแล้วก็อีกอันหนึ่งคือปามุชชะเผาอารติปามุชชะหมายถึงความยินดีปรีดาปราโมทอะไรเนี่ยเผาความไม่พอใจอารติคือความไม่พอใจก็ขึ้นชื่อว่าฌานในขณะที่ปฏิบัติมันถ้ามันมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นตรงเนี้ยมันเป็นฌานเหมือนกันแล้วก็ปฐมฌานย่อมเผานิวรณ์ทั้งหมดเลยจึงได้ชื่อว่าฌานปฐมฌานขึ้นนิวรณ์5นะเรียกว่าถ้าถึงขั้นปฐมฌานก็มันปราศจากนิวรณ์หมดเลยนะคะก็เรียกว่าฌานขึ้นปฐมฌานแล้วก็คือฌานฉะนั้นฌานหมายถึงการเผาได้แก่สรุปมาได้คำว่าเผากามฉันทะอพยาบาทเผาพยาบาทอาโลกสัญญาเผาถีนมิทะอวิเคปะเผาอุทจจะธรรมวัตถานะเผาวิจิกิจฉาญาณะเผาอวิชชาปามุชชาเผาอารติปฐมฌานเผานิวรณ์กล่าวคือทำใดย่อมเผาทำลายกิเลสกิเลสทำนั้นเรียกว่าฌานนะคะคือแรกฌานอันนี้หมายถึงการเผากิเลสทั้งหลายแหล่เนี่ยก็เรียกว่าฌานมันถึงได้เกิดปัญญาได้ไงอันนี้ความหมายที่3คือว่าฌานเป็นคุณธรรมชั้นสูงนะคะเป็นคุณธรรมชั้นสูงเรียกว่าภิกษุในพุทธศาสนานี้ไม่สามารถพูดอวดให้คนอื่นฟังได้แม้ว่าจะมีคุณธรรมนั้นมีอยู่ในตนจริงหรือไม่จริงก็ตามพระเจ้าก็บอกว่าต้องปรับอาบัติ
ไม่อนุญาตให้พูดอวดบางคำพระท่านก็พูดไม่ได้เห็นไหมพระท่านเวลาจะสอบอารมณ์เราท่านก็จะพูดอะไรมากไม่ได้มันเหมือนมันไม่ทีบางทีไม่ชีฟังแล้วมันเหมือนขาดนะคะ มันไม่เหมือนคารวะที่จะพูดออกหมดเลยเพราะมันไม่ได้เรียกว่าคารวะไม่ได้มีศีลเท่าพระถือศีล5ก็ได้แล้วอย่างเงี้ยเรียกว่าฌานนี้เป็นคุณธรรมชั้นสูงพระพุทธเจ้าไม่ให้ภิกษุพูดให้คนอื่นฟังแม้ว่าตัวเองจะมีคุณธรรมตรงนั้นจริงหรือไม่จริงก็แล้วแต่ถ้าพูดไปแล้วต้องปรับอาบัติไม่ส่งอนุญาตให้พูดอวดดังนั้นพระอาจารย์บางท่านพูดไม่ได้นะพระเจ้าตำหนิพวกภิกษุที่พูดอวดอุตริมนุสธรรมพวกภิกษุนะซึ่งเป็นคุณธรรมชั้นสูงอันหมายถึงฌานสมาบัตินั่นแหละคำว่าสมาบัติก็ยังพูดไม่ได้เลยว่าตัวเองมีสมาบัตินู่นนี่นั่นพระก็ไม่พูดนะก็ถือว่าเป็นโมฆะบุรุษเลยนะมันมีผลยังไงเหรอมีผลว่าตายไปแล้วมันเกิดในอบายได้เลยถ้าไปพูดไปอวดขนาดเนี้ยนะหมายถึงพระภิกษุถึงลำบากที่อาจารย์เจ้าคุณบอกว่าพระท่านปฏิบัติแล้วท่านเข้าถึงทำลำบากมากสู้เป็นฆราวาสดีกว่าเรียกว่าถ้าจะบวชนะเป็นฆราวาสก่อนปฏิบัติก่อนแล้วค่อยไปบวชนะคะเหมือนไม่ชีเป็นฆราวาสก่อนแล้วบวชทีหลังนะคะก่อนจะกลับบ้านบวชเลยเนี่ยเธอจะรอบวชให้เรียกว่าเป็นพระภิกษุเนี่ยถ้าพูดอุตริปุ๊บเนี่ยถือว่าเป็นโมฆะบุรุษแล้วหลังจากตายไปแล้วต้องไปบังเกิดในอบายทุกขติวินิบาตนรกมันขนาดนี้เลยนะเรียกว่าการกระทำของโมฆะบุรุษไม่ได้ให้คนอื่นเรียกว่ามันทำให้คนอื่นที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใสได้นะแล้วก็หรือทำให้คนอื่นเลื่อมใสอยู่แล้วให้เลื่อมใสยิ่งขึ้นไปเนี่ยเป็นไอ้พวกนี้โมฆะบุรุษแต่กลับทำจริงๆแล้วมันไม่ถึงขนาดนี้แต่มันทำให้แบบคนที่ยังไม่เลื่อมใสมันไม่เลื่อมใสเลยพุทธศาสนาก็เสื่อมไปอย่างเงี้ยคนที่เริ่มใส่อยู่แล้วก็ไม่เอาด้วยเลยมันก็กลายเป็นอื่นสรุปว่าฌานในความมุ่งหมายเป็นคุณธรรมชั้นสูงเนี่ยผู้ที่เป็นภิกษุในพุทธศาสนาไม่สามารถที่จะนำคุณธรรมนี้มาพูดอวดอุตริมนุษยธรรมได้เลยเรียกว่าเอามาแสวงหาประโยชน์ก็ไม่ได้ถึงแม้จะมีคุณธรรมในนั้นจริงก็ตามเพราะถือว่าเป็นการกระทำของโมฆะบุรุษฌานเมื่อปรากฏแก่ผู้ใดผู้นั้นเป็นผู้ควรกราบไหว้บูชาเพราะเป็นคุณธรรมชั้นสูงนะคะฉะนั้นก็เห็นใจพระคุณเจ้าทั้งหลายปฏิบัติแล้วสภาวะเกิดตรงนี้ก็ไม่สามารถจะพูดอะไรได้ตรงๆที่อาจารย์เจ้าคุณพูดลำบากศีล227มันค้ำคออยู่นะคะฉะนั้นการเรียกว่าบรรลุมรรคผลเนี่ยฆราวาสที่ไม่ชีปฏิบัติโดยประสบการณ์ไม่ชีฆราวาสไปง่ายจริงๆแต่เห็นพระคุณเจ้าท่านลำบากมากเลยเราอย่าไปปรามาสท่านเลยทำไมท่านปฏิบัติไม่ได้ของง่ายๆเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องศีลเลยนะคะพูดก็พูดไม่ได้เวลาท่านจะพูดสภาวะอารมณ์เนี่ยพูดอะไรที่มันก็ไม่ได้มันมีวินัยบังคับหมดนะคะไอตัวเราเนี่ยมันพูดสบายๆยังไม่ชี้พูดเลยอยากจะพูดเลยก็พูดออกมาเลยนะคะพูดในเรื่องเกี่ยวกับสภาวะลมพูดเป็นรอยฌานมั่งญาณมั่งมีอิทธิมีอิทธิปาฏิหาริย์อะไรก็พูดไปฆราวาสพูดได้พระพูดไม่ได้ทั้งที่ท่านมีนะแต่ท่านก็พูดไม่ได้ทีนี้ความหมายที่4คือฌานในความหมายว่าเป็นสภาวะที่ปลอดกิเลสฌานในความหมายสภาวะที่ปลอดกิเลสเนี่ยเป็นมันคือเรียกว่ามันหมดกิเลสในชั่วขณะนะไม่ได้หมายถึงกิเลสตลอดไปนะคำว่าฌานน่ะหมดกิเลสในสภาวะตรงนั้นเรียกว่ามันเรียกว่าฌานมันอยู่ในแก่จิตผู้ใดผู้นั้นย่อมได้รับการยกย่องจากเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายด้วยในปรากฏในชวนะสภาสูตรว่าพวกเทพชั้นดาวดึงส์ผู้เจริญเข้าใจเรื่องนี้เรื่องนั้นว่าอย่างไรพระพุทธเจ้าทรงเห็นทรงรู้ทรงเห็นเมื่อพระองค์เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นทรงรู้วิธีบรรลุมีโอกาส3 ประการเพียงเพื่อให้ถึงความสุขคำว่าโอกาสในที่นี้หมายถึงสภาวะที่ปลอดจากกิเลสได้แก่อะไรมั่งรูปฌาน4รูปฌาน4แล้วก็สัญญาเวทนานิโรธคือสัญญาสมาบัติ1นะแล้วก็อรหันตมรรคเข้าสู่อรหันตมรรคเรียกว่าเป็นสภาวะที่ปลอดกิเลส
ดังนั้นรูปฌานสี่ก็ปลอดกิเลสถ้าอยู่ในรูปฌานสี่นะอรูปฌานสี่ก็ปลอดกิเลสแล้วก็นิโรธสมาบัติปลอดกิเลสไม่รู้เรื่องอะไรเลย หายไปเลย แล้วก็เข้าสู่อรหันตมรรคก็ปลอดกิเลสแต่ละสภาวะก็ปลอดกิเลสต่างกัน เช่นปฐมฌานก็ปลอดกิเลสก็คือนิวรณ์ห้านะฮะเข้าสู่ปฐมฌานก็ปลอดกิเลสปลอดนิวรณ์ห้าไปเลยนิวรณ์ห้าไม่รบกวนแล้ว แล้วก็ไอทุติยฌานฌานสองก็ปลอดจากไอวิตกและวิจารไม่มีวิตกวิจารพอถึงฌานสามก็ปลอดจากปิติแต่ตัวฌานก็ปลอดจากสุขและทุกข์เรียกว่าบรรลุโอกาสที่หนึ่งก็คือหมายถึงว่าบรรลุปฐมฌานแล้วก็บรรลุโอกาสที่สองก็คือบรรลุจตุตฌานบรรลุโอกาสที่สามก็คือบรรลุอรหันตมรรคเนี่ยโอกาสที่นี่หมายถึงว่าเป็นสภาวะที่ปลอดจากกิเลสหนึ่งบรรลุปฐมฌานไม่มีนิวรณ์เลยแล้วก็โอกาสที่สองคือบรรลุจตุตฌานนะครับไม่มีสุขและทุกข์เรียกว่ามันอยู่ในอุเบกขาโอกาสที่สามคือบรรลุอรหันตมรรคเข้าสู่อรหันตมรรคปลอดกิเลสแน่นอนปลอดกิเลสตลอดด้วยนะคะสรุปฌานในความหมายไอ้สภาวะที่ปลอดกิเลสเนี่ยสภาวะฌานมันปรากฏอยู่ในจิตผู้ใดจิตผู้นั้นย่อมหมดกิเลสในชั่วขณะที่อยู่ในฌานนั้นหรืออาจจะหมดกิเลสไปเลยเมื่อเข้าสู่อรหันตมรรคโดยสิ้นเชิงนั่นนี่สรุปออกมาแล้วต่อไปฌานในความหมายที่ห้าคือเป็นสัมมาทิฏฐินะคะฌานเป็นสัมมาทิฏฐิแม่ชีส่งคลิปไปให้คุณพจน์เดี๋ยวคืนนี้ค่อยฟังกันฌานในความหมายสัมมาทิฏฐิเนี่ยมันเป็นองค์แห่งมรรคสัมมาทิฏฐิเป็นองค์แห่งมรรคเป็นหนทางแห่งการตรัสรู้ฉะนั้นฌานจึงได้ชื่อว่าเป็นสมาธิสมาธิที่ชอบไม่ใช่มิจฉาสมาธินะที่หมายถึงฌานที่เป็นสมาธิที่เนี่ยเป็นสมาธิที่ชอบดังปรากฏในมหาสติปัฏฐานสูตรว่าสัมมาสมาธิเป็นไฉน ภิกษุในธรรมวินัยนี้สงัดจากกามและอกุศลธรรมบรรลุปฐมฌานที่มีวิตกวิจารปิติสุขอันเกิดจากวิเวกเกิดจากความเงียบสงัดของใจเพราะวิตกวิจารสงบระงับไปบรรลุทุติยฌานชั้นสองมีความผ่องใสภายในสภาวะจิตเป็นหนึ่งไม่มีวิตกและไม่มีวิจารมีแต่ปิติและก็สุขอันเกิดจากสมาธิเกิดจากทำสมาธิอันแรกมันเกิดจากวิเวกนะพอมาถึงฌานสามปิติจางคลายไปจิตเป็นอุเบกขามีสติมีสัมปชัญญะอยู่นะคะแล้วก็สวยสุขด้วยในนามกายมีความสุขอยู่ในฌานนั้นนี่บรรลุฌานสามฌานสามนี้พระอริยะบอกว่าสรรเสริญว่าเป็นผู้มีอุเบกขามีสติอยู่เป็นสุขเพราะละสุขและทุกข์ได้นะคะเพราะโสมนัสและโทมนัสดับไปก่อนแล้วก็บรรลุจตุตฌานไม่มีสุขไม่มีทุกข์แล้วโสมนัสและโทมนัสดับไปแล้วบรรลุจตุตฌานไม่มีสุขไม่มีทุกข์มีสติบริสุทธิ์อยู่ด้วยอุเบกขาอันอย่างนี้แหละเขาเรียกว่าสัมมาสมาธินะคะมันต้องเป็นอย่างนี้นะสัมมาสมาธิหมายถึงเนี่ยเขาก็บอกไปแล้วว่ามันไม่ได้เป็นฌานในที่ว่านั่งเป็นหัวตอนิ่งเฉยมันบรรลุฌานสี่ก็ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ไม่มีมีแต่อุเบกขาจิตเป็นอุเบกขาเท่านั้นก็สามารถที่จะปฏิจารทำได้ดังนั้นสรุปฌานในความหมายสัมมาสมาธิเนี่ยสมาธิในความหมายเนี่ยมันมีประโยชน์ว่าโดยเป็นสมาธิที่ใช้ถูกทางจุดมุ่งหมายเพื่อการหลุดพ้นเห็นไหมที่แม่ชีบอกว่าไม่ได้นั่งเป็นหัวตอเป็นไปเพื่อปัญญาที่รู้เข้าใจในสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริงชื่อว่าสัมมาสมาธินะคะที่แม่ชีให้ฝึกและรู้ไปอันนั้นตัวสัมมาสมาธินะจะไปทวินหาไอตัวฌานนิ่งดิ่งเป็นอารมณ์เดียวนั่งเป็นหัวตออันนี้พูดไม่ได้ว่าใครว่าตัวเองเมื่อก่อนเป็นอยากจะเอาแต่อย่างนั้นไม่อยากกำหนดเบื่อการกำหนดมันน่าเบื่อมันเหนื่อยหน่ายนะคะก็อยากนิ่งดิ่งอยู่อย่างนั้นแหละตัวไม่ชีเป็นนะคะก็เลยเราก็กลัวคนอื่นก็จะเป็นแบบเรามันต้องเป็นสัมมาสมาธิค่ะถ้าอย่างฌานอย่างนั้นไม่ใช่สัมมาสมาธินะมันมีความสุขอยู่ตรงนั้นแหละแต่มันไม่บรรลุมรรคผลไม่เกิดปัญญา
นิ่งอย่างเดียวเรียกว่าหาความสุขแค่ตรงนั้นพอออกจากฌานแล้วเป็นไงก็เหมือนเดิมขี้โมโหเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนนะคะสรุปฌานในความหมายสัมมาสมาธิเนี่ยเออเรียกว่ามันเป็นสมาธิที่มีประโยชน์ว่าเป็นสมาธิใช้ถูกทางเพื่อจุดมุ่งหมายในการหลุดพ้นเป็นไปเพื่อปัญญาให้รู้แจ้งเข้าใจในความจริงทั้งหลายเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าสัมมาสมาธิแต่สัมมาสมาธิมันจะเกิดจากสัมมาสตินะสติกำหนดรู้อยู่เรื่อยที่บอกรู้ไปครูบาอาจารย์ถ้าไม่พูดอะไรเยอะท่านก็บอกรู้ไปท่านก็ไม่พูดว่ามันต้องเดี๋ยวมันจะมีฌานเกิดขึ้นจะไม่พูดเลยเห็นไหมหลวงพ่อไม่พูดเลยไม่ชี้พูดหมดเลยว่าไอ้สติเนี่ยถ้ากำหนดรู้เรื่อยไปนะมันจะเกิดสมาธิเป็นฌานขึ้นมาได้ฌานตัวนี้เป็นฌานที่เป็นสัมมาสมาธิด้วยไม่ชี้พูดเลยพระท่านพูดไม่ได้นะคะท่านก็บอกให้รู้ไปเฉยๆแต่นี้ฌานในความหมายที่6ก็คือว่าเป็นความเพียรเป็นวิริยะอนุโยคในความหมายว่าเป็นความเพียรวิริยะอนุโยคเป็นแบบเป็นผู้ขวนขวายในการประกอบตนให้ติดอยู่ในกามสุขาริการนิโยคดังพุทธพจน์ว่าภิกษุทั้งหลายความพยายามจะมีผลความเพียรจะมีผลได้อย่างไรภิกษุในธรรมวินัยนี้ไม่เอาทุกข์มาทับถมตนไม่ละทิ้งความสุขที่ชอบทำไม่หมกมุ่นสยบในความสุขแม้ในที่ชอบนั้นถ้าไปอยู่ในฌานที่นิ่งสงบอันนั้นหมกมุ่นนะสยบเลยนะคะว่าโดยแล้วไอ้สุขาริการนิโยคเนี่ยมันมีความหมายมากมายหลายอย่างแหละแต่ในความหมายทางพุทธศาสนาหมายถึงว่ามันมีความเพียรกำจัดเหตุแห่งทุกข์ให้หมดไปในความหมายสุดพุทธศาสนานะเพื่อให้เข้าถึงจุดมุ่งหมายทำสูงสุดสิ้นทุกข์สมบูรณ์ถึงสุขสูงสุดเป็นภาวะไร้ทุกข์โดยสิ้นเชิงไอ้สุขาริการนิโยคในความหมายตรงนี้นะอันหนึ่งกล่าวว่าไอ้ฌานสี่เนี่ยมันทำให้ตนมีความสุขติดอยู่ในความสุขซึ่งเป็นความสุขอันทำให้เบื่อหน่ายคลายกำหนัดได้เพื่อดับเพื่อสงบระงับและที่สุดเพื่อพระนิพพานนะคะฌานสี่ในปาสาธิกสูตรบอกว่าไอ้สุขาริการนิโยค4ประการนี้เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายโดยส่วนเดียวเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับเพื่อสงบระงับเพื่อรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้เพื่อพระนิพพานสุขาริการนิโยค4ประการนั้นคือ1ภิกษุในธรรมวินัยนี้สงัดแล้วจากกามอกุศลธรรมทั้งหลายบรรลุปฐมฌานอันมีวิตกวิจารปิติสุขอันเกิดจากวิเวกเป็นสุขาริการนิโยค1นะ2เพราะไอ้วิตกวิจารสงบระงับไปบรรลุฌาน2พูดมันง่ายนะนี่ก็เป็นสุขาริการนิโยคเพราะปิติจางคลายไปก็มีอุเบกขามีสติสัมปชัญญะสุขด้วยนามกายบรรลุฌาน3อันนี้ก็เป็นสุขาริการนิโยค4เพราะละสุขและทุกข์ได้เพราะโสมนัสโทมนัสดับไปแล้วภิกษุบรรลุจตุตฌานฌาน4ก็เป็นสุขาริการนิโยค4ประการนี้เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายส่วนเดียวเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับเพื่อสงบเพื่อรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้เพื่อพระนิพพานนะคะสรุปออกมาว่าฌานในความหมายความเพียรวิริยานุโยคเนี่ยก็คือว่าเป็นผู้ขวนขวายในการประกอบตนให้อยู่ในสุขาริการนิโยคคือความสุขนะคะหมายถึงว่าความเพียรพยายามกำจัดเหตุแห่งทุกข์ให้หมดสิ้นไปเพื่อเข้าจุดหมายสูงสุดคือความสิ้นทุกข์โดยภาวะไร้ทุกข์โดยสิ้นเชิงนี่เป้าหมายของสุขาริการนิโยคในที่นี้มันเป็นอย่างนี้นะแต่นั้นในความหมายในทางโลกมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะทีนี้ฌานในความหมายของการดับกามนะคะในความหมายการดับกามพุทธเจ้าตรัสว่าอนุปุพพวิหารธรรมมี9ประการก็มีปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานอันนี้เป็นรูปฌานนะแล้วก็อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากิจจัญญายตนะเนวสัญญาณสัญญายตนะแล้วก็สัญญาเวทยินิโรธไอเนี้ยไอพวกฌานทั้งหมด9ฌานเนี่ยธรรมทั้ง9เนี่ยเป็นธรรมเครื่องดับกิเลสซึ่งดับในอนุปุพพวิหารแต่ละอย่างแต่และสุดท้ายพระเจ้าตรัสว่าผู้ดับในอนุปุพพวิหารนี้พึงเป็นผู้ควรน่าชื่นชมน่ากล่าวคำภาษิตยินดีว่ายินดีดีแล้วคันแล้วพึงนมัสการประคองอัญชลีเข้าไปนั่งใกล้ดังความในอนุปุพพวิหารสูตรความหมายก็คือว่าผู้ที่ผ่านฌานทั้ง9อันนี้เป็นบุคคลที่แบบว่าควรกราบไหว้อะไรประมาณนั้นนะ
เออมีเรียกว่าอนุปุปาวิหารอนุปุปวิหารสมาบัติ9ประการเนี้ยมีอะไรบ้างก็เรากล่าวว่ากรรมทั้งหลายย่อมดับไปในที่ใดท่านเราใดดับกรรมทั้งหลายได้สนิทอยู่ท่านเหล่านั้นก็ไม่มีความอยากดับสนิทแล้วข้ามได้แล้วถึงฝั่งแล้วด้วยองค์ฌานนั้นในที่นั้นผู้ใดพึงกล่าวอย่างนี้กรรมทั้งหลายดับที่ใดคนเหล่านั้นก็ลคนเหล่านั้นเล่าก็ดับกรรมได้สนิทอยู่เราผู้ไม่รู้ เราไม่รู้ผู้นี้เราไม่เห็นผู้นี้ เธอทั้งหลายพึงตอบผู้นั้นว่า ผู้มีอายุภิกษุในธรรมวินัยนี้สงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลายแล้วบรรลุปฐมฌานนะคะอันมีวิตกวิจารอันเกิดจากวิเวกกามทั้งหลายก็ดับในปฐมฌานนี้ แล้วก็ท่านเหล่านั้นก็ดับกามได้สนิทอยู่ภิกษุทั้งหลายบุคคลที่ไม่โอ้อวดไม่มีมารยาพึงชื่นชมยินดีภาสิทธิ์ว่าดีแล้วคันแล้วก็นมัสการประคองอัญชลีเข้าไปนั่งใกล้อันนี้ความหมายก็คืออันนี้มันเป็นคำในพระไตรปิฎกก็คือว่าบุคคลที่พูดง่ายๆผ่านฌานมาทำทั้ง9ถึงฌาน9สัญญาเวทนิโรธเนี่ยเป็นผู้ที่ควรนบนอบบูชานั่นแหละประมาณนั้นสรุปให้นะนิฌานความหมายในการดับกามเนี่ยผู้บำเพ็ญฌานทั้งหลายเนี่ยเมื่อประกอบตนอยู่ในทำทั้ง9นี้แล้วควรเป็นผู้ที่น่าชื่นชมยินดีอะไรประมาณเนี่ยเพราะอนุปุพวิหารทั้ง9ประการดังกล่าวเพราะว่าเป็นเครื่องดับกามทั้งหลายได้นะคะอันนี้ฌานในความหมายดับกามมันดับกามจนถึงสัญญาเวทนิโรธเนี่ยดับแน่ๆนะคะตอนนี้ฌานในความหมายเครื่องทำลายอาสวะค่ะฌานในความหมายเครื่องทำลายอาสวะตั้งแต่ปฐมฌานฌาน2ฌาน3ฌาน4ฌาน5ฌาน6ฌาน7ฌาน8แล้วก็ฌาน9สัญญาเวทนิโรธเป็นเครื่องทำลายอาสวะในระดับต่างๆกันนะคะหมายถึงว่าเบื้องต้นมันทำลายกิเลสลักษณะเป็นวิคัมภนิปหารก็คือเรียกว่ามันดับกิเลสชั่วคราวนะคะจากนั้นก็อาศัยฌานเป็นบาดฐานเจริญวิปัสสนาต่อไปไอ้ฌานเหล่านี้ก็สามารถทำลายกิเลสได้เด็ดขาดเป็นสมุทเฉทประหารได้นะคะแต่สัญญาเวทนิโรธเนี่ยไม่ใช่นะได้ถึงฌาน8สัญญาเวทนิโรธเนี่ยก็คือว่ามันดับกิเลสแล้วนะคะเป็นสมุทเฉทประหารแล้วนะคะภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าอาสวะทั้งหลายสิ้นไปเพราะปฐมฌานอาสวะทั้งหลายสิ้นไปเพราะทุติยฌานอาสวะทั้งหลายสิ้นไปตติยฌานอาสวะทั้งหลายสิ้นไปเพราะจตุตฌานอาสวะทั้งหลายสิ้นไปเพราะอาศัยอากาสาวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญาณตนะแล้วก็เนวสัญญาณัญจายตนะแล้วก็ความสิ้นไปเพราะอาศัยสัญญาเวชนิโรธเครื่องทำลายกิเลสหมายความว่าไอ้รูปฌานแล้วก็อรูปฌานและสัญญาเวชนิโรธเนี่ยเป็นเครื่องทำกำจัดกิเลสได้เพราะภิกษุปฏิบัติเป็นผู้สงัดจากกามอกุศลธรรมทั้งหลายทั้งปวงก็บรรลุฌานพิจารณาเห็นด้วยวิปัสสนาอันแรงกล้าว่าขันธ์5รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นภาวะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นโลกเป็นดั่งหัวฝีเป็นดั่งลูกศรเป็นสิ่งคอยก่อความเดือดร้อนเป็นที่ทำให้ขัดข้องคือว่าเป็นสิ่งที่แตกสลายเป็นของว่างเปล่าเป็นอนัตตาและน้อมจิตไปเพื่ออมตะธาตุคือนิพพานหรือว่าสภาวะที่สงบปราณีตคือระงับสังขารทั้งปวงความสลัดคืนอุปธิกิเลสทั้งปวงความสิ้นไปแห่งตัณหาคลายกำหนัดดับนิพพานความดับนิพพานจะทำให้บรรลุความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายหมายถึงว่าดำรงอยู่ในปฐมฌานเจริญวิปัสสนาแรงกล้าแล้วเนี่ยก็บรรลุอรหัตผลได้ถ้าหากยังไม่บรรลุความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายก็จะเป็นโอปปาติกะโอปปาติกะก็เนี่ยกับพระอนาคามีไงพอละสังโยชน์เบื้องต่ำได้5ประการอนาคามีเนี่ยใช่ไหมพระอนาคามีได้เป็นโอปปาติกะนะละสังโยชน์ต่ำสังโยชน์เบื้องต่ำได้5ประการสิ้นไปด้วยความยินดีเพลิดเพลินในธรรมจากปรินิพพานในภพนั้นไม่หวนกลับมาโลกนี้อีกพระองค์ได้เปรียบเหมือนอุปมาเหมือนนายขมังธนูภิกษุทั้งหลายในขมังธนูหรือลูกมือของนายขมังธนูย่อมยิงลูกศรไปยังหุ่นหญ้าหรือกองดิน
สมัยต่อมาเขาเป็นผู้ยิงลูกศรได้ไกลและยิงไม่พลาดก็ทำลายกายไอ้ขนาดใหญ่นั้นได้แม้ฉันใดภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกันสงัดจากกามแล้วอกุศลธรรมทั้งหลายบรรลุปฐมฌานชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าชั้นหกเจ็ดแปดเธอย่อมพิจารณาเห็นธรรมทั้งหลายคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่อยู่ในปฐมฌานนั้นนะคะก็คือว่าบรรลุฌานทั้งหลายเนี่ยแล้วก็พิจารณารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณพิจารณาหมดหรือเมื่อยกตัวอย่างเมื่อปฏิบัติเท่าถึงฌานอรูปฌานกันแล้วกันที่แม่ชีเห็นชัดมันต้องเรียกว่ามันจะไปติดในฌานโดยไม่มีสมาธิเรียกว่าไม่มีสติไม่ได้นะมันต้องถอยออกมาเข้าพิจารณาพออยู่ในอรูปฌานแล้วเกิดแบบมีอาการรู้สึกปวดขาก็ไปพิจารณาในเวทนานั้นเรียกว่าถอยมาเลยกลับมาอยู่แบบอยู่ในอรูปฌานอยู่เนี่ยจริงๆนะถ้ามันอยู่ในอรูปฌานนะมันจะเห็นเวทนายากมากเพราะฌานมันข่มไปหมดนะคะหรือมีความคิดแตกมาก็พิจารณาทันทีมันพิจารณาทำได้นะคะเราต้องมีสติสัมมาสติเป็นที่ตั้งไม่งั้นมันอยู่ตรงนั้นแหละไม่ไปไหนมันรู้อยู่ตรงนั้นรู้ข้ามวันข้ามคืนสรุปฌานในความหมายนี้เป็นเครื่องทำลายอาสวะเรียกว่าเพราะในระดับฌานในระดับตั้งแต่ปฐมฌานถึงสัญญาเวชนิโรธเนี่ยเป็นเครื่องทำลายอาสวะระดับต่างๆนะตั้งแต่เบื้องต้นทำลายอาสวะที่เรียกว่าวิคัมพนาประหารคือปฐมฌานเลยจนกระทั่งทำลายอาสวะได้อย่างเด็ดขาดเรียกว่าสมุทเฉทประหารนะคะคือถ้าอยู่ในฌานมันก็สงบระงับเป็นชั่วคราวเมื่อใช้วิปัสสนาเข้ามาช่วยก็จะถึงขั้นสมุทเฉทประหารพิจารณารูปนามหนีไม่พ้นเรื่องรูปนามรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะคะต้องพิจารณากายใจเรานี่แหละที่ว่ากว้างอะไรนะหนาคืบกว้างหนึ่งวายาหนาหนึ่งคืบนี่แหละที่หลวงพ่อพุทธทาสท่านบอกให้พิจารณาตรงนี้มันอยู่ที่ตรงนี้ธรรมะมันอยู่ที่ตรงนี้นะคะอีกนิดหนึ่งนะเหลืออีกความหมายอีก2ความหมายฌานในสภาวะอธิจิตสิกขาอันนี้ยาวไหมไม่ยาวผู้ที่เจริญฌานหรือฌานจิตนั้นกิเลสและนิวรณ์มันระงับไปหมดอยู่ในภาวะฌานเนี่ยกิเลสไม่มีเลยมันก็เรียกว่าหลุดพ้นเหมือนกันมันเป็นสภาวะบุรุษพ้นกิเลสตัณหาอันนี้เกิดจากการเจริญสมถะจิตมันจะมีสมาธิแนบแน่นเป็นอารมณ์หนึ่งสภาวะจิตสุขสงบผ่องใสไม่มีความเศร้าหมองขุ่นมัวอะไรปราศจากนิวรณ์หมดอิสระเป็นอิสระเรียกว่าเป็นอธิจิตเป็นจิตของฌานลาภีบุคคลเขาเรียกอย่างนี้นะมุ่งหวังเพียงแค่เสพผลของฌานสมาบัติและอภิญญาอิทธิปฏิหารต่างๆเห็นไหมถ้าเกิดว่าปฏิบัติแค่สมถะเนี่ยมันจะมีฌานสมาบัติอภิญญา5อิทธิปฏิหารต่างๆมันก็มีแล้วแต่บุพกรรมของแต่ละคนนะเรียกว่ามันหลุดพ้นชั่วคราวต่อเมื่อนำฌานนั้นเป็นบาตรเจริญวิปัสสนานั่นแหละฌานที่เราได้มาเนี่ยมันต้องเอามาเป็นบาตรซึ่งเจริญรูปนามเราพัฒนาจิตเพื่อเป็นการพัฒนาจิตจนรู้แจ้งเห็นชัดในสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริงจึงถอนการยึดมั่นถือมั่นต่อสิ่งทั้งหลายได้นี่คือหลุดพ้นอย่างถาวรโดยสิ้นเชิงนะคะเรียกว่าจะมีอิทธิปฏิหารอะไรก็ยังไม่หลุดพ้นเป็นแค่หลุดพ้นชั่วคราวแต่บางคนชอบไงไม่อยากบรรลุธรรมหรอกเอาแค่นี้ก็พอแล้วอยากจะมีฤทธิ์มีเดชอะไรประมาณเนี้ยอันนั้นเป็นตามกิเลสนะในคัมภีร์มัชฌิมนิกายมูลปัญนาบอกว่าอธิจิตคือจิตมีสมาบัติ8อันเป็นฐานแห่งวิปัสสนาเป็นจิตที่ยิ่งกว่าจิตที่เกิดด้วยอำนาจกุศลบท10ประการอธิจิตมีฌานสมาบัติมีสมาบัติ8อธิจิตสิกขาเป็นการศึกษาในเรื่องจิตเพื่อหลุดพ้นจากกิเลสและตัณหาโดยจากการทั้งปวงดังความใดปรากฏในปฏิสัมภิธามักว่าสิกขาชื่อว่าศึกษาเมื่อรู้ว่าศึกษาเมื่อชื่อว่าศึกษาพิจารณาก็ชื่อว่าศึกษาอธิษฐานก็ชื่อว่าศึกษาน้อมใจก็ชื่อว่าศึกษาประกอบความเพียรก็ชื่อว่าศึกษาตั้งสติไว้มั่นก็ชื่อว่าศึกษาอันนี้ไม่ชี้ย่อๆนะตั้งจิตไว้มั่นก็ชื่อว่าศึกษาเมื่อรู้ชัดด้วยปัญญาก็ชื่อว่าศึกษาเมื่อรู้ธรรมที่ควรรู้ยิ่งก็ชื่อว่าศึกษา
กำหนดรู้ธรรมที่ควรรู้ยิ่งก็ชื่อว่าศึกษา เมื่อละธรรมที่ควรละก็ชื่อว่าศึกษา เมื่อเจริญธรรมที่ควรเจริญก็ชื่อว่าศึกษา เมื่อทำให้แจ้งก็ควรทำให้แจ้งก็ชื่อว่าศึกษาเหมือนกันอาทิจิตสิกขาสิกขามาจากคำว่าศึกษาภิกษุรู้ความจิตเป็นเอกกัตคตารมไม่ฟุ้งซ่านด้วยอำนาจความเป็นผู้รู้กำหนดกองลมทั้งปวงหายใจเข้าหายใจออกเวทนาย่อมปรากฏชัดภิกษุเมื่อรู้ความจิตที่เป็นเอกคตาลมไม่ฟุ้งซ่านด้วยอำนาจความเป็นผู้กำหนดรู้กองลมทั้งปวงหายใจเข้าหายใจออกย่อมเป็นอินทรีย์ย่อมให้อินทรีย์ทั้งหลายประชุมลงอินทรีย์ทั้งหลายก็อินทรีย์ห้านั่นแหละเพราะเหตุนั้นท่านหนึ่งชื่อว่าผู้รู้แจ้งธรรมอันมีสงบเป็นประโยชน์ข้อความบาลีดังกล่าวเนี่ยอธิจิตสิกขาเป็นการศึกษาในเรื่องจิตอันนี้คือเอตคตาเจตสิกที่มีจิตตั้งมั่นในอารมณ์นามธรรมนั่นแหละหรือนามธรรมที่มันกำลังปรากฏอยู่ขณะที่มีสติปัฏฐานหรือวิปัสสนาญาณมันเกิดขึ้นเนี่ยขณะนั้นเอกคตาจิตก็คือไอ้สมาธินั่นแหละที่มันละเอียดปราศจากความเป็นตัวตนไม่เป็นที่ตั้งของตัณหาเนี่ยและทิฏฐินะคะอันนี้ก็บอกว่าอธิจิตสิกขามันเกิดอย่างนี้นะคะอันนี้อธิจิตสิกขามันเป็นยังไงในมหานิเทศบอกว่าภิกษุในธรรมวินัยนี้สงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลายบรรลุปฐมฌานนะคะแล้วก็วิตกวิจารระงับไปแล้วก็บรรลุฌานสองมีความผ่องใสในภายในจิตนั่นแหละไม่มีวิตกวิจารแล้วก็มีแต่ปิติแล้วก็สุขพอปิติจางคลายไปมีอุเบกขามีสติสัมปชัญญะเสวยสุขด้วยนามกายบรรลุตติยฌานฌานสามเนี่ยพระพุทธเจ้าสรรเสริญว่าผู้มีอุเบกขามีสติอยู่เป็นสุขในฌานสามนะเพราะละสุขและทุกข์ได้แล้วก็ถึงเพราะโทมนัสและโทมนัสดับไปแล้วก็บรรลุฌานสี่ไม่มีสุขไม่มีทุกข์มีสติบริสุทธิ์ด้วยอุเบกขาชื่อว่าอธิจิตสิกขาก็คือว่าบรรลุฌานสี่ก็เป็นอธิจิตสิกขาแล้วนะคะสรุปฌานในความหมายอธิจิตสิกขาเนี่ยเป็นการเรียกว่าศึกษาทางด้านจิตให้พัฒนาคุณธรรมตั้งความสุขเสริมสุขภาพจิตด้วยรู้จักใช้ความสามารถในกระบวนการสมาธิสาระสำคัญก็คือว่าพัฒนาคุณภาพจิตหรือปรับปรุงจิตให้มันมีคุณภาพและมีสมรรถภาพสูงเอื้อแก่การมีชีวิตที่งดงามและพร้อมที่จะใช้งานในทางปัญญาได้อย่างผลดีที่สุดก็คือฌานมาใช้ในการเจริญปัญญาได้นะคะตอนนี้ฌานในความหมายที่10ก็คือฌานในการข่มนิวรณ์มันยาวมากวันนี้ก็เดี๋ยวมาต่อกันคราวหน้านะคะฌานในความหมายต่างๆนะคะวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวคืนนี้เราพบในภาคปฏิบัตินะคะ